สอนเทคนิคอ่านข่าวให้พี่หน่อย ประโยคเดียวแล้วกันไม่ต้องยากมากจะอ่านตามค่ะมีข่าวด่วนค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กยากมากบิ๊กโจ๊กถูกบุกค้นบ้านคาชุดนอนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเบ็ตตี้สรุปให้ฟังโอ้โหมีข่าวด่วนบุกเข้ามาเฮ้ยก็มีครั้งนึงบอกแม่ว่าแม่แล้วถ้าสมมติโอแต่งตัวเป็นทอมอ่ะแบบโอเป็นทอมแม่จะว่ายังไงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนอยู่ในรถนะแม่ขับรถอยู่แล้วเหมือนเขาก็พูดโพ่งเข้ามาคำหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบอึ้งไปเหมือนกันบอกว่าก็จะเที่ยวจากบ้านไงเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนงานแรกเป็นเด็กเสิร์ฟงานแรกเลยเป็นเด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์ได้รับ2แรงดีใจมาก600ต่อวันเนาะต่อวันเยอะมากนะแกตอนนั้นแต่มัน2แรงนะเป็นร้านสุกี้ชื่อดัง MK รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอก คนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะทอล์กวิดเบ็ตตี้วันนี้กับนักข่าวออนไลน์ชื่อดังกับสโลแกนเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังวันนี้เขาจะมาเล่าชีวิตส่วนตัวและวิธีการทำงานประสบการณ์ต่างๆขอต้อนรับแขกรับเชิญด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ้าโอนะคะน้องโอ๊ตแนะนำตัวหน่อยอายุเท่าไหร่เป็นใครได้โอ๊ตตื่นเต้นมากไม่มีคนสัมภาษณ์มาประมาณเกือบ10 ปีได้ปกติสัมภาษณ์คนอื่นสัมภาษณ์คนอื่นนะคะวันนี้มือเย็นมากๆค่ะเจ้าโอ๊ตนะคะจากรายการสปริงสรุปให้ค่ะตอนนี้31 ขวบแล้วค่ะ31 ขวบ31 ขวบแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องโอ๊ตคร่าวๆก่อนว่าชีวิตเด็กๆโตมายังไงโตมาก็คุณแม่เลี้ยงมาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นซิงเกิลมัมดูแลโอ๊ตกับน้องมา2 คนแม่เป็นนักร้องก็ทำมาหากินกันมาประมาณนี้ค่ะแล้วสถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โอ๊ตเป็นคนดูแลแม่แล้วก็ดูแลทั้งหมดดูแลแม่มาประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะหรอใช่ตั้งแต่โอ๊ตเรียนมหาลัยหาเงินดูแลแม่ตั้งแต่อายุ21ประมาณใช่แต่ว่าโหว่าทำงานมาตั้งแต่ม.4 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ชินกับการที่ชีวิตขับเคลื่อน motivation ด้วยงานแล้วเรารู้ตัวว่าเราเป็นทอมตั้งแต่ตอนไหนจริงๆไม่เคยรู้ตัวพี่เบตตี้โอ้ว่าไม่เคยนิยามตัวเองว่าเป็นทอมหรือว่าเป็นเพศอะไรเลยอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าคำแรกที่ได้ยินคือเพื่อนๆในหมู่บ้านเก่าประมาณแบบป.5 ป.6เนี่ยว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรเราแค่รู้สึกว่าเราชอบไปแซวน้องนาฏศิลป์ชอบแซวเด็กผู้หญิงแบบชอบไปแอบมองเขาแต่เราไม่รู้สึกว่าเราแตกต่างวันนั้นเราก็รู้สึกแล้วเราก็คือคนหนึ่งอันนี้พูดจริงๆนะว่าไม่เกี่ยวเลยเพราะโอ้ว่ามีแม่คนเดียวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าต้องทำตัวเป็นทอมไม่ใช่นะคะไม่รู้ตัวเลยว่าเราไม่เหมือนเพื่อนผู้หญิงคนอื่นจนกระทั่งอย่างที่บอกว่าอยู่ในซอยบ้านมันก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงที่เราเติบโตมาด้วยกันเราก็เดินอยู่สักพักมันก็เดินมาควงเด็กผู้ชายท้ายซอยแถวขึ้นมาเอ้ยทอมดิเข้าใจโอ้ก็แปลว่าอะไรวะแต่เพื่อนผู้หญิงมันรู้มันก็เดินมาควงแขนเราเลยแล้วก็บอกว่าทำไมคือเขาแกล้งแต่เราไม่รู้จากนั้นเราก็เริ่มเหมือนระแคะระคายว่าเราไม่เหมือนคนอื่นหรอคือแล้วเราเป็นคนตัดผมสั้นไหมห้าวผมสั้นต้องตัดเพราะโรงเรียนให้ตัดคือบ๊อบแล้วเป็นเด็กแบบชอบเล่นยังไงชอบเล่นแบบเด็กผู้หญิงหรือชอบเล่นแบบฟิลเด็กผู้ชายฟิลเด็กผู้ชายเลยเข้าใจแต่มันไม่ได้มีใครมานอมเราว่าเราเป็นทอมนะหรืออะไรแม่ก็ไม่เคยพูดตอนเด็กๆนะก็เลยไม่ได้รู้หรอกค่ะจนกระทั่งเหมือนโตมาแล้วก็เหมือนรู้เองว่าเราไม่ได้เหมือนคนอื่นนะประมาณช่วงม.ต้นที่แบบไปอยู่โรงเรียนใหม่แล้วเหมือนเพื่อนๆเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนชอบผู้ชายกันเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราไม่ใช่มันมีชอบผู้หญิงคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ก็น่าถ้าผู้หญิงคนแรกก็น่าจะประมาณป.4 โอ้โหก็ต้องรู้แหละแต่เราไม่ได้นิยามตัวเองไม่ได้ชอบแบบขนาดนั้นก็แอบปลื้มแบบมองใช่ค่ะใช่ประมาณแล้วอย่างนี้แบบแม่เขาดูรับได้ไหมกับการที่เราแบบเป็นแนวนี้คือตอนเด็กก็เหมือนเขาจะรับไม่ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดคือว่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแบบพูดความต้องการของตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเลยคือแบบแม่ทำอะไรก็ทำไม่หือไม่ไม่ค่อยมีคำถามสงสัยก็เลยเหมือนแบบโอเคเราเป็นอย่างนี้แต่งนี้แม่เขาก็ไม่ได้ห้ามจนกระทั่งที่รู้สึกว่ามันพีคเลยคือช่วงประมาณม.3 เข้าม.4 คือช่วงนั้นน่ะเหมือนเริ่มประกวดร้องเพลงก็เริ่มมีงานมีแคสงานเข้ามาเริ่มผมยาวลากไซทุกคนต้องลากไซใช่ทุกคนต้องเคยลากมาอย่างที่บอกว่าชีวิตmotivation ด้วยเงินเพราะฉะนั้นแม่ก็จะเริ่มส่งไปประกวดไปแคสเพราะว่าประกวดร้องเพลงครั้งแรกตอนอายุ15แล้วติดเลยกับค่ายดังย่านลาดพร้าวอดีต RS พูดได้เหรอ
จะไปทำไมโอเค ไปให้พี่เดา โอเคนั่นแหละค่ะ RS เนาะ อ่าฮะ เขาก็จัดประกวดอะไรอย่างงี้เราอะแค่รู้ว่าเราชอบร้องเพลงเราก็ลองไปด้วยชุดวอร์มแต่งตัวเป็นชุดวอร์มเพราะคือจะให้ฉันใส่ผู้หญิงฉันก็ไม่เคยแต่ง อ่าฮะ มันก็แต่งไปยังคิดว่าดูดีที่สุดแล้วแต่เพิ่งมารู้ว่ามันคือชุดวอร์ม อ่า เสร็จปุ๊บก็คือได้พอได้เนี่ยแม่ก็เริ่มแบบไปแคสนู่นนั่นนี่ไหมอะไรอย่างนี้เราก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะทีนี้มันก็มีอยู่วันหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราใส่กางเกงได้ไหมคือเวลาไปแคสเหมือนแม่ก็จะแบบต้องแต่งตัวให้เป็นผู้หญิงหน่อยแต่งหน้าเราทำให้ได้แต่เราเริ่มค้านในใจแบบถ้าใส่เป็นชุดทรงผู้หญิงขอเป็นมีไทได้ไหมเราเริ่มแบบไม่อยากแต่งเป็นผู้หญิงจ๋า อ่าฮะ ก็มีอยู่ครั้งนึงบอกแม่ว่าแม่แล้วถ้าสมมติโอแต่งตัวเป็นทอมอ่ะแบบโอเป็นทอมแม่จะว่ายังไงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนอยู่ในรถนะแม่ขับรถอยู่แล้วเหมือนเขาก็พูดโพ่งเข้ามาคำหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบอึ้งไปเหมือนกันเขาบอกว่าก็จะเที่ยวจากบ้านไง อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เขาแบบพูดออกมาเลยใช่ป่ะ ใช่ ที่ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ได้โอเค ขนาดนั้น แล้วตอน แล้ นั้นรู้สึกยังไงอะ อย่างที่บอกโอไม่ค่อยหืออืออะเราก็แค่เงียบไปแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกยอมรับในสิ่งที่เราเป็น เป็น แล้วโอเป็นเด็กขี้กลัวขี้กังวลอะ อ่าฮะ ก็ไม่อยากทำให้แม่แบบไม่ยอมรับเราอะแต่วันนั้นนะวันที่เราเป็นเด็กอะเราไม่รู้หรอกพี่เบส ว่าเรารู้สึกยังไง เรารู้แค่ว่ามันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อตัวนี้เราต้องปิดเพราะเราจะไม่ได้รับการยอมรับ อันนี้คือสิ่งที่เรามาตีความตอนเราโตนะ แต่สมัยเด็กเราไม่รู้หรอกแต่เรารู้แค่ว่าเราต้องซ่อนมันไว้เพราะเดี๋ยวมันทำให้เราไม่ได้งาน ก็เลยยอมที่จะเป็นในแบบที่เขาต้องการที่จะให้ ใช่ เราเป็น อยากให้ใส่กระโปรงเอาใส่อยากให้ทำอะไรทำเพราะเราเชื่อว่าถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นตัวเราอะเราจะไม่ได้งาน หมายถึงว่าสังคมคนอื่นเขาจะไม่ยอมรับ เราก็เข้าใจเป็นแบบนั้น แล้วเป็นแบบนั้นอยู่นานไหม ก็จนจบม.ปลายนะคะต้องบอกว่าแม่เขาก็คงไม่ตั้งใจ เพราะว่าอย่างในชีวิตประจำวันอะแม่ไม่เคยมาห้ามอะไรนะรวมถึงเขาอาจจะเคยเห็นรูปแบบสาวๆที่อยู่เคยแปะไว้ในตู้เสื้อผ้าด้วยใช่ เข้าใจ เขาก็ไม่ได้มาห้ามว่าห้ามนะห้ามเป็นแต่เพียงเราไม่เคยคุยกันแล้วเขาก็คงรู้แหละคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะแต่มันแค่ว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบสนับสนุนอะไม่ได้ แต่ว่ามันน่าจะเป็นยุคสมัยของคนว่ะเพราะว่าแบบพ่อแม่พี่ก็เป็นนะที่แบบว่าพี่ก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงเลย อยู่กับเขาอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นอะไร ใช่ แต่ณวันไหนที่มันจะต้องมีออกงาน เออ เขาจะรู้สึกเริ่มไม่สบายใจแล้ว ใช่ คนอื่นจะมองลูกเรายังไงฟิลอย่าง ถู นี้ ก ใช่ป่ะ อาจจะเป็นฟิลเป็นห่วงด้วย กลัวสังคมไม่ยอมรับลูก แล้วก็กลัวหางานไม่ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าคือเป็นฟิลแบบ ยอม แต่พี่เป็นฟิลไม่ยอม คนละแบบ โหจริงอาจจะไม่อยากยอมแต่ว่าเพื่อเงิน เข้าใจ ก็เลยทำอย่างนั้นไป ที่บอกว่าเราขับเคลื่อนด้วยเงินอ่ะพี่รู้ว่าโอ้ทำงานมาเยอะมากทำมาหลายแบบมากเลยใช่ป่ะทำงานอะไรมาบ้างคะ ก็ตั้งแต่ม .4 เลยอะเป็นเด็กเสิร์ฟมันเป็น งานแรกเป็นเด็กเสิร์ฟ งานแรกเลยเป็นเด็กเสิร์ฟตอน Part ม time อยู่นะ .4 พัฒไทม์ได้รับ 2 แรงดีใจมาก 600 ต่อวันเนาะ ต่อวัน หรอ เยอะมากนะแกตอนนั้นแต่มัน 2 แรงนะ เป็นร้านสุกี้ชื่อดัง MK ตบมือแล้วไม่รู้จะไม่ทำไม 2 แรงต้องทำงานกี่ชั่วโมง ก็ทั้งวันอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะแต่แบบก็เหนื่อยมากอ่ะเดินทั้งวันไม่ได้หยุดเลยอ่ะแต่สนุกมาก สนุกมาก ทั้งวันไม่ค่ะเป็นพาร์ทไทม์แบบวันนักขัตฤกษ์ อ๋อ ได้2 แรงคือเขาจะเหมือนติดต่อมาทางโรงเรียน แล้วเราเป็นเด็กที่สนิทกับครูแนะแนวเขาก็จะแบบรู้เลยอาการธิดาชื่อเก่าก็แบบอาการธิดาไปลูกก็อย่างเงี้ยเราก็จะได้งานแล้วจากครูแนะแนวอยู่เสมอเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็เป็นเสมียนห้องสมุด โรงเรียน ของมหาลัย อ๋อมหาลัย ใช่ ก็เหมือนตอนนั้นเขาต้องการเด็กมาช่วยพิมพ์รายงานวิทยานิพนธ์ transform จากหนังสือเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เราก็นั่งพิมพ์ไปตอนบ่ายปุ๊บแล้วก็เปิดอ่านคันจิข้างๆไว้ด้วยเพราะว่าเราเรียนโทญี่ปุ่นตอนนั้นใช่ แต่เราได้เงินไงคืองานมันสบายพี่มันแค่แบบมาพิมพ์ตึ๊กไปแล้วเราก็สมมติว่า3 ชั่วโมงเราได้ชั่วโมงละสมมติเราได้ชั่วโมงแล้วมัน50 บาทโอจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะรถบ่ายวันนี้เราเข้า3 ชั่วโมง150ได้ละเพราะว่าเราก็ทำงานร้องเพลงตอนเย็นด้วยใช่ร้องตอนนี้มันอยู่ใต้ก้ำกึ่ง อ๋อรู้จักก้ำกึ่งอ่ะ ก้ำกึ่งจะดังอยู่ใต้ก้ำกึ่งคือร้านในอู๊ด ในอู๊ด อันนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านแรกเลยที่ให้โอกาสโอนะคะได้พี่ฝ้ายดูอยู่นะพี่ฝ้ายเจ้าของร้าน ก็คือเราก็ไปแคสกับเพื่อนคือโอยูทีวโฟกซองมันก็จะเป็นเด็กที่แบบเล่นดนตรีได้ไปหาเงินกันไหมมีมือกีตาร์คู่ใจคนหนึ่งมันก็จับกับเราไปลองไปแล้วร้องทุกวันร้องประมาณ 2-3 วันต่อสัปดาห์แล้วก็มีที่มอลังสิตด้วยอีกประมาณ 2-3 ล้าน ก็คือทุกวันปะเราเห็นทุกวัน เกือบทุกวันค่ะในตอนนั้น ใช่ ไปเที่ยวเลยเพิ่งมาเที่ยวเอง ไม่กินเหล้าไม่อะไร ตอนนี้กินแล้วค่ะ ตอนวัยรุ่นน่ะไม่คือไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยก็คือเรียนหนังสือทำงานเรียนหนังสือทำงานเนี่ยหรอ ใช่ คือไม่ได้ดัดจริตหรือว่าอะไรแต่ว่าเราจะเอาเวลาไหนไปเที่ยวล่ะแล้วเงินล่ะ
เราจะเอาเงินที่ไหน แล้วเรา ไป ได้ เที่ยว มีชีวิตความสนุกมันเกิดจากอะไรอะวันหนึ่ง ก็อยู่กับแฟนแบบเสาร์อาทิตย์ไปเจอแฟนตอนนั้นไม่ได้คิดว่ามันหนักก็แค่รู้สึกว่ามันก็สนุกดีเพราะการได้ไปร้องเพลงแล้วมีเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยมันก็เป็นอีกโมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้แล้วเราไม่ได้ขอใครฝึกแบบ manage ตัวเองมาตลอดมันก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากซื้ออะไรก็พอที่จะเก็บเงินซื้อได้บ้างอะไรอย่างงี้เมื่อกี้ยังพูดไม่หมดนะยังมีอีก เสมียนแล้วไงต่อ เสมียนแล้วก็มีพนักงานร้านขนมปังสีฟ้า โอปองแปง ไม่ใช่ ป้าขนมปังร้านป้า ป้าเลยวะอันเตียน ที่เราต้องมีกระดิ่งนะข้างหลังนะ โอแปงสีเหลืองคืออะไร ใช่ ต่อ ใช่ค่ะก็มีร้านขนมปังที่แอนที่ก็ไปทำช่วงปิดเทอมปีหนึ่งสมัยอยู่มหาลัยจริงๆมันมีเหตุผลนะคือวันนั้นที่เราสมัครอันตี้แอนมันมี2ร้านที่อยู่ในใจเป็นอันตี้แอนกับร้านไอศครีมสีแดงทีเนี้ย2ร้านเนี้ยมีความต่างกันเรื่องของค่าตอบแทนอันตี้แอนชั่วโมง23แต่ว่าร้านไอศครีมสีแดงเนี่ยชั่วโมงละ29แกมันเยอะกว่าเห็นไหมแต่ที่ผมไม่เลือกเพราะว่า ไม่อยากใส่กระโปรงระบาย ถูกต้องเขาให้ใส่กระโปรงเลยคือชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงที่เนี่ยจะต่างกัน ชุดผู้ชายเท่มาก อยากใส่มาก ก็ไปสมัครก็ถามเขาว่าพี่คะถ้าเกิดว่าหนูสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟหนูต้องใส่กระโปรงหรือเปล่าหนูต้องใส่ตามเพศสภาพหนูค่ะ แต่งหน้าด้วยนะก็ไม่ได้แหละ เราก็ไม่อยากใส่อ่ะพอใส่กระโปรงสั้นมันก็มันไม่มั่นใจก็เลยแบบป้าแอนก็ได้เพราะป้าแอนบอกว่าอยู่แต่งได้เลยเป็นพนักงานชายหรอป้าแอนยังเนาะใช่ไม่ต้องแต่งหน้าอยู่แค่แบบเก็บผมให้มันดูดีอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าอีกร้านหนึงซีเรียสเราก็เลยเลือกอีกร้านนี้มากกว่าเรื่องกระโปรงนี่คือพอยต์ไว้นะคะเพราะว่ามีประเด็นกับกระโปรงชุดผู้หญิงบอกอยู่ว่าเรามีปมเรื่องกระโปรงอยู่จริงๆใส่ได้มาตลอดเลยนะพี่ก็เห็นว่าโอ้สวยแค่ไหนใช่แต่เหมือนแบบอันนี้เพิ่งคุยกับน้องทีมงานของพี่เบสแล้วก็เพิ่งรู้ว่าว่ะมีปมกับเรื่องนี้มีปมกับเรื่องกระโปรงเพราะว่าก็คือตั้งแต่เรื่องแม่แล้วใช่ป่ะที่แม่บอกว่าต้องใส่ชุดเป็นสตรีนะเป็นเดี๋ยวไม่ได้งานเราก็ยอมเสร็จปุ๊บพอมาตี้แอนเห็นไหมกับอีกร้านก็บอกต้องใส่ชุดผู้หญิงใส่กระโปรงนะไม่งั้นไม่ได้พอเสร็จปุ๊บเป็นนักร้องแล้วจะเป็น AF จะไปเป็นดาวแคสไปรอบลึกมากเกือบแบบว่าไฟนอลแล้วกรรมการถามฉันว่าเจ้าโอถ้าเกิดว่ายูติดเข้าไปยูใส่กระโปรงได้ไหมซึ่งเราก็ตอบว่าใส่ได้ค่ะไม่เป็นไรเลยใส่ได้แล้วก็ถ้าดูจะมีวิกหนึ่งที่ใส่กระโปรงด้วยแต่ว่ายืนขาทางมากหรอแล้วตอนเราใส่รู้สึกมั่นใจปะไม่หรอไม่แล้วทำไมเขาถึงอยากให้เราใส่กระโปรงก็ไม่รู้อยากถามเหมือนกันว่าทำไมพี่แค่ไม่เข้าใจแบบความคิดเขาว่าทำไมแบบเราเจอทอมคนหนึ่งแล้วเราถึงต้องไปถามทอมคนนั้นว่าเธอสามารถใส่กระโปรงได้ไหมไม่เก็ตทำไมต้องอยากให้เขาใส่กระโปรงเพราะว่าใช่เนี่ยไม่เข้าใจอันนี้ในวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองหรอกถูกป่ะนี่คือวันที่เรามาตกตะกอนแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โออยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาบังคับให้เราแต่งตามเพศสภาพหรือนอร์มในสิ่งที่คุณคิดว่าเราต้องเป็นทั้งที่ความจริงผู้หญิงใส่กางเกงก็เยอะแยะแล้วไม่จำเป็นว่าเขาต้องทำไมต้องใส่กระโปรงเท่านั้นหรอมันถึงจะดูสวยสำหรับผู้หญิงอ่ะแล้วผู้หญิงบางคนที่เป็นผู้หญิงแท้แล้วเขาไม่อยากใส่กระโปรงล่ะเขาก็จะกลายเป็นทอมขึ้นมาเลยอ่ะอันเนี้ยว่าเขาอาจจะชอบมีความคิดอย่างนี้ไว้ว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นทอมอยู่เนี่ยอยู่แบบแมนมาตลอดเลยแล้ววันนึงอยู่เปลี่ยนลุคออกมาแล้วมันว้าวก็อาจจะเป็นไปได้ก็คงจะเป็นแบบนั้นไงก็อาจจะเราก็เลยแบบเราใส่ได้นะวันนั้นเราก็แต่มันเหมือนแบบทำไมวะตัวให้ใส่กระโปรงอีกแล้วแต่เราก็ไม่ติดเราก็ใส่จนเป็น AF เสร็จไปเป็นผู้ประกาศช่องหนึ่งย่านอสมทก็โดนคำถามนี้เหมือนกันว่าแต่งหญิงได้ไหมแบบใส่กระโปรงได้หรือเปล่าใส่ได้ก็เลยใส่ตลอดเราก็ใส่ตลอดใส่ซ้ำก็มีตามนี้ค่ะยืนยันนอนยันว่าใส่ได้เราใส่ได้แต่แบบเพื่อนที่รู้สนิทก็จะขำแต่ว่าโอเคคนนอกก็จะดูว่าสวยเราก็ใส่ได้ไม่ติดอะไรเลยแต่แค่แบบก็เหมือนเรื่องกระโปรงก็มีปมเหมือนกันเนาะเริ่มเป็นทริกเกอร์แล้วนะเริ่มทริกเกอร์แล้วมันก็แปลกๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าเขาไม่ได้เห็นเราในแบบที่เราเป็นใช่ปะเขาคงอยากเห็นเราในแบบที่เขาอยากให้เราเป็นด้วยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นความหวังดีก็ได้นะเหมือนแบบเขาอาจจะมองว่าโอเคถ้าเราต้องแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะมีงานมากกว่ามันอาจจะมีโอกาสเข้ามาสังคมให้โอกาสมากกว่าก็ได้ในยุคนั้นอะประมาณแบบ10 ปีที่แล้วหรือเกือบ10 ปีที่แล้วใช่ไหมคะแบบ LGBTQ ในสื่อหรือว่าหน้าจอมันอาจจะยังไม่สามารถเปิดได้100ในตัวในวันนั้นทุกคนก็เลยอาจจะมองว่าโอเคถ้าโอเป็นแบบนี้มันมีโอกาสที่จะไปนู่นนั่นนี่ไม่มีข้อจำกัดได้มากกว่าซึ่งโอก็เข้าใจแล้วมันจริงไหมคิดว่าจริงถ้าตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าเราแบบออกมาแบบไม่ได้ค่ะใช่เขาก็จะไม่ให้เราเลยใช่ปะเลยในยิ่งในวงการหน้าจอทีวีนะนี่กูไม่รู้นะโอไม่เคยถามใครแต่ถ้าถามจากโอให้พูดอย่างตรงไปตรงมาคือในเรื่องของโทรทัศน์หรือว่าหน้าจอทีวีของเราในปัจจุบันมันเหมือนจะให้การยอมรับนะ
ในเรื่องของ LGBTQ แต่ว่าในบางงานโอ้ว่ามันยังแอบมีความ conservative อยู่แบบที่เราก็พูดไม่ได้แต่เราแค่รู้ว่าไม่ได้เก็ตแต่เขาคงไม่มีใครมานั่งพูดนี่หรอไหมคะเขาก็แค่บอกว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาคนนี้แต่เราแค่เหมือนกับโอ้จะคิดเองก็ได้นะแต่ในความรู้สึกโอ้แค่รู้สึกว่ายังไม่ขนาดนั้น ยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นเข้าใจก็เลยผันตัวมาทำออนไลน์ใช่ทำมาได้กี่ปีแล้วออนไลน์ตอนนี้ทำได้เกือบ3 ปีแล้วค่ะเกือบ3 ปีที่อยู่กับที่นี่มาใช่ที่สูงเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไปเลยปะเปลี่ยนใช่ไหมใช่เป็นไงบ้างก็ถ้าอยู่แบบยังอยู่ทีวีอยู่ว่าพี่เบสก็น่าจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องคุยกับโอ๋อะที่ไม่เห็นใช่ใช่แต่ไม่รู้เป็นทอมไม่รู้ว่าคือนี่พี่จำโอ๋ไม่ได้ใช่พี่จะเดินชนขนตาโอ๋ก่อนช่ำขนตาฉ่ำมากนะใช่ก็นั่นแหละค่ะคือแบบในวันที่อยู่ทีวีมันก็ดีแล้วนะมันก็โก้แล้วมันก็เลยมีแฟนคลับรู้จักแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากไปอีกนิดอะแล้วเราอยากเป็นตัวเองคือเหตุผลหลายคนอาจจะงงว่าไร้สาระหรือเปล่าโอ้ว่าอยากมาทำออนไลน์เพราะว่าส่วนหนึ่งคือสมมติวันนั้นที่โอแต่งสวยใช่ไหมโอกลัวว่าถ้าวันหนึ่งโอโดนรถชนแล้วโอไม่อยากตายในสภาพที่แบบในชุดนั้นเป็นผู้หญิงเข้าใจซึ่งมันไม่ใช่เราเลยมันคือเปลือกนอกที่ไม่ใช่เราก็เลยมีพี่คนนึงเห็นเราเริ่มมาจับออนไลน์บ้างเขาก็บอกว่ามาลองทำออนไลน์กับพี่ไหมก็ให้โอกาสเราจนเราแบบมีวันนี้ค่ะงานแรกที่ทำออนไลน์คืออะไรคะสปริงสรุปให้เลยงานนี้แหละแต่วันแรกมันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้มันก็ยังเป็นแค่เหมือนแบบลองมาทำรายการออนไลน์สิสรุปข่าวแบบให้เพื่อนฟังเข้าใจง่ายๆคือย้อนไปประมาณ2 ปีที่แล้วอะทุกคนยังเห็นว่า TikTok มันยังไม่บูมถูกไหมมันเริ่มมาแล้วคนโควิดอะแต่ว่าโอ้เข้าไปก่อนโควิดอีกมันเพิ่งมาเลยแล้วตอนก่อนโควิดเขายังเต้นกันอยู่ทุกเขายังเต้นใช่ยังแบบยังสนุกสนานอะไรเงี้ยซึ่งเจ้านายโหคนนี้เขาก็มีวิชั่นมากนะคะพูดได้พี่กัสนะคะรวีตะวันถล่มก็เป็นคนให้โอกาสบอกว่ายูลองทำข่าวแบบเล่าให้เพื่อนฟังแล้วลง TikTok สิแต่ยูทำเองนะเขียนสคริปต์เองนะตั้งกล้องถือกล้องเองนะแล้วตัดลงเขาให้โอกาสมาก็ยินดีสิแล้วเขาบอกให้เราเป็นตัวเองด้วยก็นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่ค่ะการที่เราจะไปสรุปข่าวอย่างเงี้ยใครเป็นคนเลือกประเด็นที่เราสนใจเขาบอกเรามาหรือว่าเราเลือกเองทั้ง2 อันเลยฮะคือมันต้องเลือกจากความสนใจของเราด้วยเราสนอะไรแล้วก็จะมีบก.ที่เหมือนเขาก็จะเป็นคนตัดสินใจอีกทีนึงด้วยซึ่งต่างจากตอนที่เราทำทีวีคือเรามีหน้าที่อ่านอย่างเดียว exactly ทีวีคือเราเป็นผู้ประกาศด้วยก็คือเขาสรุปมาแล้วเขามีข่าวสคริปต์มาให้ก็นั่งอ่านตามสคริปต์ใช่แต่ว่าไอ้ต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่าผู้ประกาศคือเป็นคนอ่านข่าวเหมือนเป็นแบบขอโทษนะจะมีคนที่พูดว่าเป็นเหมือนหุ่นแบบเสียงนกเสียงกาอ่านเจ้าไปวันๆไม่มีความรู้อันนี้เป็นนอนหรือว่าเป็น mindset ของคนกลุ่มหนึ่งที่มองผู้ประกาศแบบนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะถึงแม้เขาจะมีสคริปต์แต่ในมุมผู้ประกาศค่ะทุกคนก็ต้องทำกันบ้านนะต้องอ่านก่อนต้องเรียนรู้ก่อนเราต้องตามข่าวก่อนว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะบางทีสคริปต์อาจจะมีข้อผิดพลาดเขียนสคริปต์ผิดโดยเฉพาะชื่อคนอย่างเงี้ยเราจะรู้กันโดนวางยาแล้ววันนี้หรอใช่โดยเฉพาะชื่อคนใหญ่คนโตพี่อ่านผิดไม่ได้เพราะขาดนะหรอใช่ไม่ได้แต่ว่ามันผิดได้นะพี่แต่2คือคุณจะกลายเป็นคนที่ขาดความน่าเชื่อถือไงเก็ตภาพลักษณ์ก็จะเปลี่ยนใช่ประมาณนี้มันก็ไม่ได้พี่อยากย้อนกลับไปตอนที่เป็นผู้ประกาศข่าวก่อนครับก็คือเราเรียนจบศิลปกรรมศิลปศาสตร์มาธรรมศาสตร์เอกบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศซึ่งไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับตอนนี้เลยแล้วตอนที่เราไปเป็นผู้ประกาศข่าวเราฝึกยังไงเพราะการที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวมันไม่ใช่การแบบโทนเสียงเนี้ยคำพูดคำจาวิธีการออกเสียงเนี้ยฝึกจากอะไรก็เอา iPad ตั้งแล้วก็รู้ว่าต้องไปแคสใช่ไหมสมมุติอีกเดือนนึงก็นั่งอ่านข่าวทุกวันเลยดูข่าวตอนเย็นดูว่าเขาเล่าอะไรแล้วก็นั่งอ่านเองให้เหมือนเขาฝึกอย่างนั้นเลยมาจากแค่นั้นเลยหรอใช่แต่ว่าจะได้เปรียบมั้งตอนที่อยู่เป็นนักร้องมาก่อนมันอาจจะเคยใช้เสียงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองดูแล้วพอสมมติว่าตอนเราแบบสมมติว่าไปแคสแล้วได้เข้าไปเขามีบอกไหมหรือแบบว่ามีเทรนไหมโอ้ตอนที่โอไปแคสไม่มีบอกอะไรเลยค่ะคือตอนนั้นเขารับสมัครพอดีเป็นโครงการคนข่าวหน้าจอปี59เขาจะแบบว่ารีคูดคนเข้ามาว่าใครที่แบบอยากเป็นผู้ประกาศเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีด่านให้เราทดสอบมีสคริปต์ให้เราปึ้งข้างบนเป็นข่าวพระสำนักข้างล่างเป็นข่าวทั่วไปติดไมค์ปุ๊บให้เราอยู่หน้ากล้องให้มีเวลาจำประมาณ20 นาทีแล้วทุกคนก็ต้องถูกเข้ามาสกรีนเทสทีละคนมันจะมี2 ส่วนคือส่วนอ่านเช่นข่าวพระสำนักต้องอ่านห้ามผิดกับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเหมือนแบบเป็นข่าวให้เราจำแล้วก็เหมือนเล่ายกตัวอย่างให้พี่ฟังได้ปะก็อย่างเช่นแบบว่าสมมติเรื่องของบิ๊กโจ๊กไหมตอนนั้นมันเป็นข่าวเนาะมันก็จะไม่ใช่คอนเทนต์อย่างปัจจุบันมันก็จะเป็นแบบว่า
คุณผู้ชมคะข่าวด่วนค่ะบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกบุกค้นบ้านด่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคาชุดนอนค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศพร้อมกันนะคะเมื่อช่วงเวลา 7 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะมีข่าวด่วนค่ะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะถูกชุดตำรวจไซเบอร์บุกค้นบ้านค่ะคาชุดนอนค่ะและนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสังเกตเห็นว่าบิ๊กโจ๊กออกมาในชุดนอนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งจากการตรวจสอบทราบนะคะว่าเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนแต่คาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันและลูกน้องบิ๊กโจ๊กที่มีข้อกล่าวหามาว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันค่ะ พอโทรเสียงมาเปลี่ยนเลย มันคือประมาณนี้แต่ว่าในวันใช่ ต้องเป็นคนหัวดีมากเลยนะเว้ยมึง คนจำก็ดี แล้วก็ต้องมานั่งจำชื่อในเราจำชื่อคนในโลกใบนี้ได้แบบบ้ากี่ล้านคนวะ ไอ้ว่าเขาฝึกมันแต่ปัจจุบันเขาเป็นเสเปียร แกเห็นปุ๊บ เห็นตลอด อ๋อเห็นชื่ออย่างนี้หรอน่าจะฝึกมาจากตอนที่เป็นผู้ประกาศสำนักข่าวไทยแหละน่าจะฝึกมาจากตรงนั้นว่าแบบต้องจำชื่อคนสำคัญให้ได้ ตอนนั้นที่ทำกับทีวีอ่ะทำช่วงกี่โมงถึงกี่โมงวะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงตี 1 ฮะ เห็นปะไอ้สังเกตว่าผู้ประกาศข่าวชีวิตเขาอ่ะมันแบบแทบไม่มีเวลาเลยเนาะ ไม่แต่บอกอย่างนี้ก่อนว่าถึงแม้จะเป็นเช้าถึงตี 1ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นลักษณะว่าเราอ่านเป็นช่วงๆค่ะ แล้วก็พัก แล้วก็พัก ฮะ มันไม่ได้แบบเราต้องทำทั้งวัน แล้วพอผู้ประกาศเป็นฟรีแลนซ์ก็จะมีเวลาให้เราแบบได้พักเบรกหายใจ สมมติว่าอ่านข่าวต้นชั่วโมงใช่ไหม ก็จะเป็น 10 โมงครึ่ง 11 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 3 ครึ่ง พักยาวๆไปจนกระทั่งคือเด็กอ่ะก็จะโดนอ่านข่าวรอบดึก เมื่อก่อนจะมีเบรกดึก 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม และข่าวรอบวันตอนเที่ยงคืนก็เป็นแบบนี้ ก็คือจะมีแกลบว่างอยู่ตอนกลางวันนิดหน่อยแล้วก็ ใช่ หลังจากนั้น ซึ่งแกปว่างนี่ก็แล้วแต่เราเขาก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องอยู่ออฟฟิศเราจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าก็ต้องอยู่ในสภาพนั้น เราแต่งหน้าเองปะ ไม่ค่ะ มีคนแต่งให้ ตอนนั้นมีคนแต่งให้ แต่ว่าทุกวันนี้แต่งเองหมด โอเคทำทีวีอยู่กี่ปีคะ 4 ปีครึ่ง งานแต่ละพัน เป็นคนทำ จนแบบตัดสินใจที่บอก ใช่ ก็คือออกดีกว่า อ่อนดีกว่าเขาเลี้ยงดีนะคะ แต่แค่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากไปต่อตอนนี้ แล้วการที่มาเปลี่ยนไปเป็นทำออนไลน์ที่บอกต้องทำเองทั้งหมด ก็คือไม่มีคนสรุปมาให้แล้ว เราต้องสรุปเองแล้ว เราหาข้อมูลยังไง ก็อันดับแรกก็คือก็ต้องอ่านแต่ละเว็บข่าวนั่นแหละอันดับแรกก่อน 2 ก็คือโทรสัมภาษณ์แหล่งข่าว แต่บก.เขาก็จะช่วยนะ เช่นเขามีคอนเนคชันมากกว่าเราเขาก็จะโยนเบอร์มาให้ เราก็มีหน้าที่ต้องเป็นคนติดต่อประสาน หรือว่าไปตามแบบว่าที่เกิดเหตุสถานการณ์มีเพจแถลงข่าว เราก็ต้องไปเจาะแจ๊ะแหล่งข่าวไว้เอ้ยพี่คะหนูจากนี่นะคะขอนามบัตรได้ไหม อ่าฮะ เผื่ออนาคตเราสัมภาษณ์เรื่องนี้กัน เข้าใจ เราก็จะได้แหล่งข่าวแล้วก็ต้องโทรสัมภาษณ์แล้วก็เอามาสรุปเอง แล้วก็มาสรุปเอง ใช่ ต้อง ช่วง ทำ โควิดคุยกับหมอเยอะมาก หรอเพราะเรื่องโควิด ถูก ต้องลงคอนเทนต์บ่อยแค่ไหนคะ ตอนนี้เหลือประมาณวันละตัวค่ะ คือเมื่อก่อนมันก็จะประมาณวันละ2 ตัว แต่ว่าบางทีก็มีทำสต็อก บางทีก็ไม่มีทำงานลูกค้า วันหนึ่งก็ทำหลายตัวอยู่เหมือนกัน ที่นะแค่ตัดคลิปติ๊กต็อกนะ ไปเที่ยวนะ สถานที่หนึ่งนะ โรงแรมนะ พี่มาจากเชียงรายเนี่ยผ่านมาจะ10 วันละพี่ยังตัดไม่เสร็จเลย เข้าใจ มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยมัน ใช่ป่ะแล้วอันนี้คือพี่ถ่ายแค่บรรยากาศแล้วก็มาตัดลงคัดใช่ไหม นาที2 นาทีเนี่ย แต่อันนี้คือต้องหาข้อมูลด้วย ใช่ แล้วก็รวบรวมแล้วก็เล่า ใช่ค่ะ เราอันนี้หมายถึงว่าที่ออนนะ ออนแอร์นะ แต่ว่า ตัดต้องเก็บไว้ มีสต็อกอีก สมมติว่าเราตื่นมาปึ้งมีเรื่องด่วนใหม่ล่าสุดมาปึ้งเราก็ต้องเอาอันนี้เลยป่ะแทรกเลยใช่ป่ะ ใช่ เราก็ต้องเป็นคนที่อัปทูเดตมากๆเลย ถูก แล้วมีเวลาทำอะไรที่ไม่เป็นส่วนตัวบ้างปะที่ไม่ได้แบบว่าทำงานอ่ะมีไหม ก็พยายามไลฟ์ใน TikTok คือเราชอบร้องเพลง มันเกิดมาจากวันที่เรามาทำสปริงสรุปให้ แต่มันยังไม่สักเซสก็ไปถามไปลองคุยกับพี่โปรดิวเซอร์พี่เก่งเป็นคนมีพระคุณมากพี่เก่งบอกว่าเราอะเห็นยูอะก็เล่าข่าวดีนะ แต่เราไม่รู้ว่ายูอะคือใครอะเหมือนแบบอินเนอร์ยูมันไม่ออกมาเลยอะโอก็แบบแล้วมันจะยังไงวะพี่เขาบอกว่าวิธีการคือให้หาสิ่งที่โอทำเป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณอะที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินอะคืออะไร อันนี้โอว่าดีมากเพราะหลายคนยังหาตัวเองไม่เจอโอก็แบบเสียงข้างในมันตะโกนออกมาเลยร้องเพลงไงเพราะตอนนั้นไม่ร้องเพลงแล้ว ตั้งแต่มาอ่านข่าวอ่ะโอก็เลยแบบหรือจะไลฟ์ใน TikTok ดี ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ลองไลฟ์ใน TikTok ดูเราไม่ได้หวังเรื่องเงินอะเนาะไลฟ์ไปไลฟ์มาเอ้ยมี FC ว่ะเขาเข้ามาดูอะไรเงี้ยนิดหน่อยยิบย่อยเป็น10 หลัก 10 คนอะไรเงี้ยน่ารักแฮปปี้ก็เลยทำมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือจะเป็นพาร์ทที่เรารู้สึกว่ามันได้เป็น ตัวเองมาก แท้ๆเราคิดว่าเป้าหมายต่อไปของเราคือยังไงอะเราอยากจะแบบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดไหน จริงว่าพี่เบสโอเป็นคนที่ไม่เคยรู้เลยอะว่าเป้าหมายตัวเองคืออะไร ไม่รู้ว่าแบบ ก็ไปก่อนก็ทำอย่างนี้ไป เรื่อย ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามาก็พร้อมที่จะรับ
ใช่ อย่างนี้ใช่ไหม คือโอ๋เปรียบตัวเองเหมือนเป็นอย่างนี้แล้วกันเป็นเหมือนเรือสำเภาอะที่แบบว่าเราเป็นเรือสำเภาที่เราทำให้เรือของเราอะมันมีความแข็งแกร่ง เราพร้อมที่ไม่ว่าลมจะพัดเราไปทางไหนอะเราพร้อมที่จะลอยไป แต่เราไม่รู้เลยว่าลมอะจะพัดเราไปทางไหน แต่ว่าเราอะก็มีหน้าที่ขับถูกไหมว่าเราจะเลือกว่าเราจะไปทางไหน แต่เราทำเรือเราให้พร้อมรับทุกคลื่นลูกที่เข้ามาโอ้ว่ามองตัวเองเป็นแบบนั้นนะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่รู้ก็พร้อมที่จะเรียนรู้อย่างนี้ใช่ไหมฝึกฝน ใช่เพียเพราะว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอะโอไม่เคยคิดว่าโอจะมาถึงจุดนี้นะพี่เบสโอไม่เคยคิดว่าจะเป็นผู้ประกาศโอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นอินฟูโอแค่รู้สึกว่าโอเคโออยากดังมาเด็กโออยากเป็นนักร้อง อันนี้คือสิ่งที่เคยคิด เข้าใจ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอะชีวิตทุกวันนี้ก็เลยแบบถ้าถามโอ3 ปีจากนี้โออยากเป็นอะไรอะโอก็ตอบไม่ได้ แต่ถ้าถามโอว่าเอาวันนี้โออยากทำอะไรอะโอทำพร้อมรับทุกโอกาสที่จะเข้ามาย อดแขกรับเชิญของเราคนนี้คือแบบว่า ดูหล่อเลยอะ ที่สุดอะนั่นคือแบบไม่มีคำว่าแบบยอมแพ้หรือว่าไม่ได้จริงๆอะนะ ไม่มีคำว่ายากด้วย นั่นน่ะดิคือเขาชอบพูดทุกอย่างมันง่าย มันไม่ง่ายนะ สรุปข่าวยากไหม ก็ยากนะ ก็ยากนะ จริงๆจริงๆรู้สึกว่ามันแบบก็แบบก็ไม่ได้ขนาดนั้นแหละ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันง่ายขนาดนั้นนะเพราะกว่ามันจะมาวันนี้มันก็ยาก แต่ถ้าถามวันนี้ให้เราทำเราก็ทำได้แล้วไงก็ไม่อยากให้มองแต่ว่าเรามองว่าทุกอย่างสำหรับเรามันดูง่ายนะคนอาจจะมองว่าเราสำเร็จแล้วไงแต่จริงๆเบื้องหลังเราอยากบอกทุกคนว่าแบบมันก็ไม่เคยง่ายเลยอะเหมือนแบบน้องๆหลายคนอาจจะบอกว่าก็พี่โอแบบทำได้บ้านซัพพอร์ตอยู่แล้วหรือเปล่าบางคนไม่รู้ไงแบบแต่งตัวดูดีที่บ้านรวยอยู่แล้วหรือเปล่าหรือแบบโอเก่งไงอะไรเงี้ยแต่โอยังบอกว่าโอไม่ได้เก่งอะไรแต่โอแค่พยายามอะ พี่อยากรู้ว่าพูดในพาร์ทเรื่องความจิตใจบ้างก็ดีนะเพราะว่าแบบแล้วแม่ทุกวันนี้เป็นไงบ้างกับความเป็นเรา ไม่โอเค เหมือนวันที่เราเป็นเอฟอะค่ะแล้วเราไปประกวดด้วยชุดแมนอะเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้อะไรแล้ว เหมือนเขาก็ไม่ได้เคยมาพูดว่าเราห้ามแต่งอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาเคยพูดไปว่าแบบว่าอยากให้เรามีครอบครัวแต่งงาน ไม่เลย ไม่เลย แม่ห่วงโอมาก หรอ ใช่กับน้องสาวแม่ห่วงโอมาก แล้วอย่างแบบว่าเด็กที่เขาเป็นทอมคนอื่นๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะที่เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบแม่ไม่เข้าใจในวัยเด็กที่โอเคยผ่านมาโออยากจะแบบให้คำแนะนำหรือให้แม่คิดอะไรกับน้องรุ่นน้องๆบ้าง ถ้าเป็นยุคนี้ที่เราได้แบบตระหนักในตัวเองแล้วนะเราได้วิเคราะห์เราได้ผ่านสังคมมาแล้วเนี่ยโอก็คิดว่าปัจจุบันโลกมันเปิดกว้าง มันเปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก แล้วมันก็มีพื้นที่มีสิ่งที่สามารถทำให้เราเป็นตัวเองได้แล้วมีงานได้แล้ว อันดับแรกคือให้เชื่อมั่นก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราเป็นน่ะมันไม่ได้ผิดแล้วเราไม่ต้องขออนุญาตใคร ไม่ต้องขออนุญาตใครในการจะเป็นตัวเอง แต่เป็นแค่ว่าเราบางครั้งอะค่ะผู้ใหญ่อะเขามองได้อีกมุมนึงเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาหรอกคือเหมือนกับว่าก็เราเป็นตัวเรา แต่ถ้าเขาจะแบบนู่นนั่นนี่แบบว่าเราเลยมาเราเงียบเรานิ่งคือยิ่งเราไปทะเลาะใช่ไหมคะมันยิ่งกลายเป็นปัญหาครอบครัว แต่ถ้าเราเข้าใจตัวเองเรารู้แล้วเราค่อยๆหาโอกาสในการพยายามทำความเข้าใจดีกว่า อย่าแบบทะเลาะกันแม่เขาอาจจะไม่เข้าใจในวันนั้น แต่ไม่เป็นไรอยู่อย่างพี่ดิคือพอวันหนึ่งอ่ะเราทำให้เขาเห็นว่าเราดูแลตัวเองได้นะ แม้ว่าเราจะเป็นแบบนี้เขาจะให้การยอมรับเราเองโอ้เชื่อนะคะว่าส่วนหนึ่งอ่ะที่พ่อแม่อาจจะไม่ยอมรับหรืออะไรเขาไม่ได้เกลียดนะคะเขารักเรา เขากลัว เขากลัวลูกเขาจะไม่ได้งานเขากลัวลูกเขาจะต้องลำบากมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วมันจะไปกันรอดเหรอถูกไหมคะนั่นคือความรักของเขาอ่ะอยากให้เข้าใจอย่างจากพี่ที่มันผ่านมาแล้วจบคลิปนี้ด้วยการสอนเทคนิคอ่านข่าวให้พี่หน่อย ประโยคเดียวแล้วกันไม่ต้องยากมากจะอ่านตาม ค่ะมีข่าวด่วนค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊ก ยากมาก บิ๊กโจ๊กถูกบุกค้นบ้านคาชุดนอนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเบ็ตตี้สรุปให้ฟัง โอ้โหมีข่าวด่วนค่ะอะไรนะลืมแล้ว อันดับแรกต้องจำเก่งก่อน ไม่เขาลืมเลยเห็นไหมแค่พี่จะขับรถนะพี่ยังขับวนไปพี่ยังไม่รู้พี่จะไปไหนเลยวันนึงอะ ตลกอ่ะ มีข่าวด่วนค่ะใช่ไหม มีข่าวด่วนเข้ามาค่ะว่าเมื่อเช้าบิ๊กโจ๊กนี่ปากต่อปากกันนะบิ๊กโจ๊กถูกบุกค้นบ้านคาชุดนอนรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเบสสรุปให้ฟัง มีข่าวด่วนเข้ามาค่ะ เมื่อเช้าบิ๊กโจ๊กถูกบุกค้นบ้านข่าวชุดนอนยากมาก ขำทำไม มันยากไปอะไรไม่มีข่าวอื่นแล้ว นี่แหละ มีข่าวด่วนบุกเข้ามามีข่าวด่วนบุกเข้ามาเฮ้ยข่าวด่วนบุกไม่ได้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้มากค่ะทั้งได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความบันเทิง ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะซัพพอร์ตช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะบ๊ายบาย